นานมาแล้วในหมู่บ้านเล็กๆที่ชายป่าแห่งหนึ่งมีเด็กหญิงชื่อเอลล่าเธออาศัยอยู่กับแม่เลี้ยงและพี่สาวต่างแม่2 คนเอลล่าไม่ได้สวมรองเท้าแก้วไม่มีนกมาช่วยเย็บผ้ามีเพียงห้องใต้หลังคาเล็กๆกระจกเก่าบานหนึ่งและเสื้อผ้าที่ใส่ซ้ำทุกวันเธอไม่เคยได้คำชมไม่เคยถูกกอดไม่เคยมีใครใส่ใจเธอมีแต่ใช้ทำงานบ้านเท่านั้นวันหนึ่งแม่เลี้ยงได้กระจกบานหนึ่งจากชายแปลกหน้าเขากระซิบว่าหากใครสัมผัสกระจกแล้วพูดคำถามออกมากระจกจะตอบแต่คำตอบนั้นเป็นความจริงที่คนถามไม่อยากได้ยินแม่เลี้ยงเก็บมันไว้ในห้องและสั่งห้ามใครเข้าใกล้และแตะต้องกระจกโดยเด็ดขาดแน่นอนเด็กหญิงอยากรู้อยากเห็นแบบเอลล่าไม่อาจห้ามใจในคืนที่ทุกคนหลับเอลล่าค่อยๆเปิดประตูและเดินไปยังกระจกบานที่5เธอเอ่ยคำถามด้วยเสียงแผ่วเบาในบ้านนี้ใครรักฉันที่สุดเงาในกระจกไม่ตอบในทันทีแต่เริ่มสั่นไหวเหมือนมีใครอยู่ในนั้นแล้วเสียงหนึ่งดังขึ้นเบาๆเหมือนสายลมรำพันไม่มีใครเลยนอกจากเธอเองที่ยังรักตัวเธอเอลล่าใจหายแต่ก็ไม่ร้องไห้เธอแค่พึมพำว่าถ้าไม่มีใครรักฉันจะรักตัวเองให้มากพอจากคืนนั้นมากระจกตอบทุกคำถามที่เธอถามบางคำตอบเจ็บเหมือนหนามบางคำตอบทำให้หัวใจร้อนวาบแต่ทุกคืนเอลล่ายังคงถามและเรียนรู้เธอเริ่มเข้าใจความกลัวความโกรธความเศร้าของตัวเองและในคืนนี้เธอยังเห็นเงาของแม่เลี้ยงกับพี่สาวที่กำลังสั่นไหวในกระจกไม่ใช่ด้วยเวทมนต์แต่ด้วยความหวาดกลัวในสิ่งที่ตัวเองไม่อยากยอมรับเธอจึงวางกระจกลงและไม่ถามคำถามอีกเลยวันหนึ่งมีพายุใหญ่พัดถล่มหมู่บ้านฟ้าร้องคำรามฝนลมกระหน่ำบ้านหลังเล็กแทบไม่หลงเหลือพี่สาววิ่งหนีหายไปแม่เลี้ยงพยายามวิ่งตามแต่กลับล้มลงไม่เหลือแรงแม้แต่จะร้องเรียกชื่อใครเอลล่าวิ่งฝ่าพายุกลับมาช่วยแม่เลี้ยงแม้ว่าเธอจะไม่เคยได้รับความรักจากแม่เลี้ยงเลยแต่เอลล่าก็ยังคงช่วยสู้สุดใจจนวินาทีสุดท้ายของแม่เลี้ยงเมื่อแม่เลี้ยงสิ้นใจกระจกบานที่5ก็ร่วงจากผนังและแตกเป็นเสียงพร้อมเสียงหนึ่งเอ่ยขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายว่าผู้ที่กล้ามองเงาในใจตนเองจะไม่มีวันสลายเหมือนกระจกนี้
บ้านหลังนี้กลับมาเงียบสงบอีกครั้ง แต่หัวใจของเอลล่าไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอยิ้มต้อนรับวันใหม่ในทุกๆวัน โลกของเธอสดใสไม่หม่นหมอง เธอยิ้มให้เงาของตัวเองในกระจกบานใหม่ ไม่ใช่เพื่อถามหาความรักจากใคร แต่เพื่อบอกว่า เธอคือคนที่เชื่อมั่นในตัวเธอ และรักตัวเองสุดหัวใจ นิทานเรื่องนี้ไม่ได้สอนให้เราเป็นคนเข้มแข็ง แต่สอนให้เรากล้ายืนอยู่กับความจริง แม้ความจริงมันจะไม่อ่อนโยน แต่ถ้าเรารับมันได้ เราจะใจดีและอ่อนโยนกับตัวเราเอง